เดิน5 4 3 2 1ไปว่าอาหารการกินน่ะเป็นยังไงบ้างหรอเพราะพวกเราอ่ะ เดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยวหนูฟังให้เขาจบ จะเรื่องอาหารการกินน่ะเป็นยังไงบ้างหรอเพราะว่าพวกเราอ่ะพวกพี่เขา หนูกังวลอะไรแล้วลูก3 2 1ไปส่วนอาหารการกินน่ะเป็นยังไงบ้างหรอเพราะว่าพวกเราอ่ะไม่ค่อยคุ้นชินกับอาหารพื้นบ้านน่ะไม่ต้องเป็นห่วงพวกพี่เขาจัดการให้เองใช่ลูกค้าต้องถูกคนในกลุ่มน่ะกินอาหารที่มีสารก่อมะเร็งทั้งนั้นเลยน่ากลัวจะทำให้อันตรายด้วยอ่ะไม่เรายังเดินไปอีกไกลไหมอ่ะกว่าจะถึงบ้านของเธอเรากำลังจะหมดแรงแล้วนะไม่ไกลนิดเดียวก็ใกล้จะถึงแล้ว พัด